สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ครับเราจะมาอยู่ในบทบาทของคุณครูครับมาชวนทุกคนใส่ Sound Effect เข้าไปในกระบวนการเรียนการสอนของเราครับโดยวิธีใส่ Sound Effect เนี่ยไม่ยากเลยครับโปรแกรมที่เราจะใช้นะครับก็คือโปรแกรม HID Macro นะครับทุกคนสามารถคลิกเข้าไปที่ www.hidmacro.eu/download.php ได้เลยครับตามที่ลูกศรนี้ชี้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปในเว็บไซต์ได้แล้วครับก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาครับจะเป็นโปรแกรมเวอร์ชันต่างๆครับในวันนี้ที่เราจะใช้ก็คือเวอร์ชัน 2.3 ครับคลิกที่เวอร์ชัน 2.3 ได้เลยครับจากนั้นครับเขาก็จะดาวน์โหลดไฟล์ขึ้นมาด้านล่างแล้วครับให้เราเปิดไปที่ไฟล์นั้นครับหลังจากเปิดไฟล์เรียบร้อยครับก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้ครับคราวนี้เราก็ไปเลือกที่จัดเก็บไฟล์ครับในตอนนี้นัดจะใช้เป็นตัวเดสก์ท็อปนะครับก็ไปสร้างโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมา1โฟลเดอร์ให้รู้ว่านี่คือโปรแกรม HID นะครับแล้วก็ Copy ไฟล์ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดเมื่อสักครู่ครับใส่เข้าไปในโฟลเดอร์นั้นตอนนี้เราจะใช้วิธีลากคุมดำแล้วก็ลากโยนได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเซฟไฟล์ไว้ครับจากนั้นครับคุณครูก็เลือกคลิกขวาครับแล้วก็เลือก Run as Administrator ครับก็จะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้นะครับหลังจากขึ้นหน้าต่างแบบนี้เรียบร้อยครับเลือกที่ New ครับทางเขาก็จะให้เราตั้งชื่อว่าเสียงที่เราจะเล่นเนี่ยก็คือเป็นเสียงอะไรครับอย่างเช่นอันแรกครับของนั้นจะเป็นเสียงที่เป็นตัวเปิดตัวกระบวนการเรียนการสอนครับก็เลยตั้งชื่อว่า Opening ครับหลังจากนั้นครับไปเลือกที่สแกนครับแล้วก็เลือกที่คีย์บอร์ดครับ1ปุ่มที่เราจะใช้เป็นคีย์ลัดครับอันนี้นะก็ใช้เป็นเลข1นะครับก็เลยกดเป็นเลข1ไว้เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมาว่าเลือกคีย์บอร์ดที่เป็นกดเลข1ครับจากนั้นครับไปเลือกที่ไฟล์ครับไปเลือกที่ข้างล่างครับตรงแอคชั่นครับเลือกคำว่า Run Application ครับหลังจากเลือกคำว่า Run เรียบร้อยครับก็คลิก Browse ไฟล์ครับตรงนี้ครับไปเลือกที่ไฟล์ที่เราไปเลือกโฟลเดอร์ที่ไฟล์เราอยู่นะครับซึ่งในโฟลเดอร์พอนัดคลิกไปปุ๊บมันยังโล่งๆไม่ต้องตกใจนะครับไปที่ข้างล่างครับตรงแอปพลิเคชันนี่ครับเลือกลูกศรลงมาครับเลือก All Files ก็จะแสดงไฟล์ขึ้นทุกไฟล์ขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ไปเลือกเสียงที่เราต้องการครับอย่างอันนี้นะก็จะเป็นเสียง Opening ก็เลือกเข้าไปครับเสียงก็จะอัปโหลดเรียบร้อยเข้าไปในโปรแกรมครับจากนั้นครับขั้นตอนสุดท้ายของเราครับก็คือเลือกที่ Save ครับหลังจากเซฟเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่าไฟล์เสียงเราใช้ได้หรือยังเดี๋ยวนะจะลองเปิดหน้าต่างที่จะเป็นเฟซบุ๊กเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็กดคีย์ลัดของเราคือเลข1ครับเห็นไหมครับเรียบร้อยครับแสดงว่าไฟล์เราใช้ได้แล้วครับแล้วถ้าเกิดเราอยากไปทำไฟล์อื่นๆล่ะเราต้องทำอย่างไรง่ายๆครับทำขั้นตอนเดิมเลยครับไปเลือกที่ New เหมือนเดิมครับแล้วก็ไปตั้งชื่อสแกนเพื่อที่จะบอกว่าคีย์ลัดเราจะเป็นปุ่มไหนจากนั้นครับก็มาอัปโหลดไฟล์ผ่าน Run แอปพลิเคชันเหมือนเดิมครับสุดท้ายหลังอัปโหลดเสร็จก็อย่าลืมเซฟนะครับขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับง่ายๆเพียงเท่านี้นี่เองก็ชวนทุกคนลองไปทำตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ